ตาวิเศษไม่ได้อยู่ที่ดวงตาแต่อยู่ที่สติเมื่อเห็นใจตัวเองเคยสังเกตไหมครับทุกวันนี้เรามองเห็นทุกอย่างแต่กลับมองไม่เห็นใจของตัวเองเราเห็นข่าวเห็นปัญหาเห็นข้อผิดพลาดของคนอื่นแต่ไม่เคยเห็นว่าตอนนี้ใจเรากำลังโกรธกำลังกังวลหรือกำลังหลงไปกับความคิดพระพุทธเจ้าตรัสว่าความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกแต่เกิดจากใจที่ไม่รู้เท่าทันตัวเองแล้วถ้าเรามีตาวิเศษที่ช่วยให้เห็นความจริงในใจได้ชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างไรชีวิตของคนยุคนี้เต็มไปด้วยความเร่งรีบตื่นเช้ามาหยิบมือถือก่อนล้างหน้าระหว่างทำงานก็คิดถึงเรื่องอื่นกลับถึงบ้านก็ยังปล่อยใจล่องลอยไปกับอดีตหรืออนาคตแม้ร่างกายจะอยู่ตรงนี้แต่ใจกลับไม่เคยอยู่กับปัจจุบันขณะเมื่อมีคนพูดไม่ถูกใจเราโกรธทันทีเมื่อเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จเราเปรียบเทียบตัวเองเมื่อเกิดปัญหาเรารีบโทษคนอื่นหรือโทษโชคชะตาเราพยายามเปลี่ยนโลกภายนอกแต่ไม่เคยกลับมาดูว่าแท้จริงแล้วต้นเหตุของความทุกข์อยู่ที่ใจของเราเองหนังสือตาวิเศษของหลวงพ่อคำเขียนสุวรรณโนชี้ให้เห็นว่าตาวิเศษไม่ใช่อำนาจพิเศษเหนือธรรมชาติแต่คือดวงตาแห่งสติที่คอยรู้คอยเห็นทุกสิ่งตามความเป็นจริงโดยไม่เข้าไปตัดสินหรือผลักไสนี่คือหัวใจของสติปัฏฐานที่พระพุทธเจ้าทรงสอนคือการรู้กายเมื่อกายกำลังเคลื่อนไหวรู้เวทนาเมื่อสุขหรือทุกข์เกิดขึ้นรู้จิตเมื่อใจโกรธใจโลภหรือใจฟุ้งซ่านและรู้ธรรมจนเห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไปเมื่อเราเห็นอารมณ์เราจะไม่กลายเป็นอารมณ์เมื่อเห็นความคิดเราจะไม่ถูกความคิดลากไปนี่คือการใช้ตาวิเศษที่แท้จริงลองนึกภาพว่าคุณกำลังขับรถกลับบ้านหลังเลิกงานรถติดฝนตกมีคนขับรถปาดหน้าถ้าไม่มีสติความโกรธจะเกิดขึ้นทันทีหัวใจเต้นแรงสีหน้าบึ้งมือกำพวงมาลัยแน่นแต่ถ้ามีตาวิเศษคุณจะเห็นว่าอ๋อตอนนี้ใจโกรธแล้วแค่เห็นเท่านั้นโดยไม่รีบตามความโกรธไปไม่ต้องกดข่มไม่ต้องด่าตัวเองเพียงรับรู้เหมือนยืนดูเมฆลอยผ่านท้องฟ้าไม่นานความโกรธก็จะค่อยๆอ่อนกำลังลงโลกภายนอกไม่ได้เปลี่ยนแต่ใจของเราสงบขึ้นหรือแม้แต่เวลาล้างจานกวาดบ้านเดินหรือดื่มน้ำหากทำด้วยความรู้สึกตัวงานธรรมดาก็กลายเป็นการปฏิบัติธรรมได้หลวงพ่อคำเขียนชี้ให้เห็นถึงคุณค่าของการอยู่กับปัจจุบันขณะและความเรียบง่ายของชีวิตวิธีปฏิบัติที่ทำได้ทันทีวันนี้อยากชวนทุกคนลองฝึกง่ายๆเพียง3ขั้นตอน 1. หยุดเมื่อรู้ตัวว่าอารมณ์กำลังแรงให้หยุดก่อนตอบสนอง 2. รู้ถามตัวเองเบาๆว่าตอนนี้ใจเป็นอย่างไรโกรธหรือไม่กังวลหรือไม่ฟุ้งซ่านหรือไม่เพียงรู้ไม่ต้องแก้ 3. กลับมาอยู่กับกายรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกหรือรู้สัมผัสของเท้าที่กำลังยืนหรือเดินเพียงไม่กี่วินาทีใจก็จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะได้ทันทีนี่คือการเปิดตาวิเศษให้ทำงานข้อคิดปิดท้ายหลวงพ่อคำเขียนสอนเราอย่างเรียบง่ายว่าคนที่มองเห็นโลกทั้งใบอาจยังไม่ใช่คนที่เห็นความจริงแต่คนที่มองเห็นใจตัวเองคือคนที่เริ่มพ้นทุกข์แล้วเพราะความสงบไม่ได้เกิดจากการทำให้โลกเป็นอย่างใจแต่เกิดจากการมีสติรู้ทันใจของตัวเองในทุกขณะวันนี้ลองถามตัวเองอีกครั้งคุณกำลังใช้ดวงตามองโลกหรือกำลังใช้ตาวิเศษมองเห็นใจของตัวเองเมื่อเราเห็นใจได้ชัดขึ้นความทุกข์ก็จะค่อยๆจางลงและความสงบที่ตามหามาทั้งชีวิตอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิดเพียงแค่ลมหายใจนี้เองขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสวัสดีครับ